รถไปรับมาต้องขึ้นรถอ่ะเปลี่ยนเลยลุงนอนเลยนอนเตียงเลยไม่เขาขยับยากครับไม่ยังเด็กเขาก็ได้ทำไมเราไม่เอากระเป๋าลุงได้ไหมกระเป๋าอยู่นี่ครับอ๋อเรามีบัตรประชาชน